ละเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกเตือนนี้ ยกเลิกหรือแก้ไข ลบหรือแก้ไขงานนี้ คุณต้องการให้ฉันยกเลิกหรือแก้ไข คุณต้องการที่จะเปลี่ยนของแมรี่หรือซื้อตั๋ว อยากฟังอีกรับข้อมูลเพิ่มเติม เริ่มต้นใหม่หรือจบ คุณต้องการบันทึก แก้ไข หรือยกเลิกอลิซาเบธเจสสิก้าหรือซาแมนตาฉันมีงานที่นี่ อยากให้ลบหรือให้แก้ไข เจสันหรือเจมส์โอเคเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิก โอเค คุณต้องการให้ฉันยกเลิกหรือแก้ไขสัญญาณนี้ โอเค ฉันควรยกเลิกหรือแก้ไขสัญญาณนี้ โอเค คุณอยากให้ฉันเปลี่ยนงานหรือลบเหรอ โอเค คุณต้องการให้ฉันยกเลิกหรือแก้ไข ฉันควรจะยกเลิกหรือแก้ไขสัญญาณนี้ ฉันควรจะลบปลุกหรือปลุกบี เหตุการณ์ที่อ่านหรือฟังดนตรี คุณต้องการให้ฉันเปลี่ยนงานนี้หรือลบ คุณต้องการให้ฉันเปลี่ยนงานนี้หรือลบ คุณต้องการให้ฉันเพิ่มชื่องานนี้หรือแก้ไข คุณต้องการที่จะลบโฟลเดอร์การค้นหาชื่อ คุณต้องการที่จะแก้ไขเหตุการณ์หรือลบ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ just take